ต่อจิ๊กซอว์สปิริตอเวกันน้องจะเป็นแบบคริสตัลใสๆเลยมีทั้งหมด208ชิ้นมาเริ่มต่อกันเลยมาถึงก็ต่อได้ยูบาบาก่อนเลยน้องเป็ดก็ต่อง่ายนะเพราะว่าสีเหลืองสดใสเด่นมาเลยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเหลือแต่ขอบๆแล้วเป็นส่วนที่ยากที่สุดจริงๆนะเสร็จแล้วแหละสวยงามมากๆเลยเราซื้อกรอบมาใส่ให้น้องด้วย